อนเด็กๆเคยมีใครโดนเพื่อนล้อเรื่องนามสกุลแบบจีนไหมคะหญิงเองค่ะเคยโดนตอนเรียนอยู่ประถมเพื่อนถามว่านามสกุลอะไรน่ะเราก็บอกว่าเรานามสกุลแซ่ชีแล้วตอนนั้นทุกคนก็ยังเด็กใช่ไหมคะเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าแซ่คืออะไรแต่คำว่าชีมันไปพ้องกับคำว่าแม่ชีก็เลยเอามาล้อกันว่าเราเป็นแม่ชีวันนั้นเลิกเรียนกลับไปบ้านก็ไปบอกป๊าว่าเราโดนเพื่อนล้อเรื่องนามสกุลแบบว่านามสกุลเราเป็นแบบนี้มีใครเป็นแม่ชีหรอหลังจากนั้นไม่นานป๊าก็ไปเปลี่ยนนามสกุลใหม่ให้ทั้งครอบครัวเลยโดยนามสกุลเนี่ยยังมีคำว่าชีอยู่ทีนี้นามสกุลยาวกว่าเดิมซะอีกจริงๆแล้วคำว่าแซ่คำเดียวไม่ใช่ชื่อเล่นหรือนามสกุลที่เราเข้าใจกันในประเทศไทยในภาษาจีนกลางคำว่าแซ่เรียกว่าซิ่งซึ่งหมายถึงชื่อของตระกูลหรือสายตระกูลที่สืบทอดกันมาคนจีนใช้แซ่มานานนับพันปีและเมื่อเวลาผ่านไปแซ่เดิมของหลายๆบ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายมาเป็นนามสกุลแบบไทยที่เราเห็นกันทุกวันนี้แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนไทยเชื้อสายจีนถึงมีนามสกุลยาวๆทำไมบางบ้านยังมีร่องรอยของแซ่เดิมอยู่แต่บางบ้านกลับไม่เหลืออะไรเลยวันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในนามสกุลไทยของคนไทยเชื้อสายจีนกันค่ะสิ่งที่ตอนเด็กเราไม่เข้าใจก็คือคำว่าแซ่ที่เพื่อนเอามาล้อจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่คำธรรมดาคำหนึ่งนะคะเพราะสำหรับคนจีนแซ่ไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียกแต่มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกับคนคนหนึ่งเข้ากับครอบครัวและบรรพบุรุษของตัวเองเอาไว้ในภาษาจีนกลางคำว่าแซ่ใช้ตัวอักษรคำว่าซิ่งคำนี้มีความหมายเกี่ยวกับชื่อของตระกูลหรือสายตระกูลที่สืบทอดกันมาถ้ามองง่ายๆแซ่ก็มีความคล้ายกับนามสกุลของไทยเพราะมันช่วยบอกว่าเราอยู่ในสายตระกูลไหนมีความหมายแต่ละความหมายของแซ่ในวัฒนธรรมจีนลึกกว่านั้นมากค่ะในสังคมจีนแบบดั้งเดิมครอบครัวและสายตระกูลมีความสำคัญมากคนคนหนึ่งไม่ได้ถูกมองแค่ในฐานะตัวของเขาเองแต่ยังเชื่อมโยงกับครอบครัวที่เขามาเพราะฉะนั้นคำถามอย่างคุณแซ่อะไรหรือในภาษาจีนกลางพูดว่า你姓什么ไม่ได้เป็นแค่คำถามเพื่ออยากรู้ว่าเธอชื่ออะไรแต่มันเป็นเหมือนการถามว่าคุณมาจากตระกูลไหนบรรพบุรุษของคุณมาจากที่ไหนในอดีตถ้าคนจีนเดินทางไปอยู่เมืองใหม่หรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศสิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงเชื่อมโยงกันกับคนกลุ่มเดียวกันได้นั่นก็คือแซ่เพราะคนที่มาจากแซ่เดียวกันอาจมีความรู้สึกว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันมีรากเดียวกันและเป็นเหตุผลว่าทำไมชุมชนจีนในอดีตเราจะเห็นการรวมตัวกันของคนที่มาจากแซ่เดียวกันมีสมาคมแซ่มีศาลบรรพบุรุษมีการช่วยเหลือกันระหว่างคนในกลุ่มเดียวกันแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแซ่จีนไม่ได้ทำงานเหมือนนามสกุลไทยทั้งหมดเพราะในประเทศไทยระบบนามสกุลเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมาแต่วัฒนธรรมแซ่ของจีนมีมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลาหลายพันปีนั่นหมายความว่าคนจีนที่เดินทางมาอยู่ที่เมืองไทยในอดีตไม่ได้มาพร้อมนามสกุลที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันพวกเขามาพร้อมแซ่ของตระกูลตัวเองอย่างเช่นแซ่หลินในภาษาจีนกลางอ่านออกเสียงว่าหลินแต่เมื่อมาอยู่ในกลุ่มคนจีนภาคใต้เสียงก็เปลี่ยนไปตามภาษาถิ่นของตัวเองเช่นคนใต้จิ๋วและคนฮกเกี้ยนจำนวนมากออกเสียงว่าลิมส่วนในสิงคโปร์และมาเลเซียหลายคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าลิมทั้งหมดนี้อ่านมาจากตัวอักษรจีนตัวเดียวกันแค่เดินทางผ่านเวลาผ่านสถานที่และผ่านสำเนียงที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นชื่ออย่างลิมลินหรือลินบางครั้งมันไม่ได้เป็นคนละนามสกุลกัน
แต่มันคือเรื่องราวเดียวกันที่ถูกเล่าผ่านภาษาถิ่นที่แตกต่างกันและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องของแซ่ยังคงมีความหมายและความสำคัญกับคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเพราะบางครั้งคำหนึ่งคำที่อยู่ในชื่อของเราอาจเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเราเข้ากับบรรพบุรุษที่เราไม่เคยพบเจอแต่คำถามต่อไปก็คือถ้าแซ่เป็นสิ่งที่คนจีนให้ความสำคัญมากขนาดนี้แล้วทำไมลูกหลานคนจีนในประเทศไทยจำนวนมากถึงไม่ได้ใช้นามสกุลที่เป็นแซ่อีกต่อไปทำไมบางบ้านยังเห็นคำว่าลิ้มตั้งหรือชีหรือแซ่อื่นๆอยู่ในนามสกุลแต่บางบ้านกลับเปลี่ยนเป็นนามสกุลไทยที่ยาวและซับซ้อนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศไทยค่ะหลังจากเราเข้าใจแล้วว่าแซ่มีความสำคัญกับคนจีนยังไงคำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมวันนี้คนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากถึงไม่ได้ใช้นามสกุลที่เป็นแซ่ของตัวเองอีกต่อไปทำไมจากคำว่าลิ้มตั้งชีหรือแซ่อื่นๆกลายมาเป็นนามสกุลไทยยาวๆที่เราเห็นในปัจจุบันคำตอบต้องย้อนกลับไปดูประเทศไทยในช่วงกว่า100 ปีที่ผ่านมาเพราะในอดีตคนไทยเองก็ไม่ได้มีนามสกุลเหมือนที่เราใช้กันทุกวันนี้นะคะเมื่อสมัยก่อนคนไทยส่วนใหญ่ใช้เพียงชื่อและอาจมีคำบอกเพิ่มเติมเพื่อแยกว่าเป็นใครเช่นชื่อพ่อชื่อบ้านชื่อถิ่นที่อยู่หรือฉายาที่คนเรียกกันแต่ยังไม่มีระบบนามสกุลที่เป็นทางการเหมือนในปัจจุบันจนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 6ประเทศไทยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั่นก็คือการประกาศใช้พระราชบัญญัติขนานนามสกุลพ.ศ. 2456ทำให้ประชาชนไทยทุกคนมีนามสกุลจุดประสงค์ในเวลานั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของชื่อเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศการจัดระเบียบประชาชนและการทำให้รัฐสามารถระบุตัวตนตัวบุคคลได้ชัดเจนขึ้นแต่สำหรับคนจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเรื่องนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยค่ะเพราะพวกเขามีแซ่อยู่แล้วแต่แซ่จีนกับระบบนามสกุลไทยไม่ได้เหมือนกันและเมื่อประเทศไทยกำหนดให้แต่ละครอบครัวต้องมีนามสกุลของตัวเองหลายครอบครัวจึงต้องตัดสินใจว่าจะใช้แซ่เดิมไหมหรือจะปรับแซ่ให้เป็นนามสกุลไทยยังไงหรือจะสร้างนามสกุลใหม่ขึ้นมาเพราะบางครอบครัวเลือกเก็บร่องรอยของแซ่เดิมเอาไว้เช่นการนำเสียงของแซ่มาเป็นส่วนหนึ่งของนามสกุลเพื่อให้ลูกหลานในอนาคตยังรู้ว่าตัวเองมาจากตระกูลไหนเหมือนกรณีของเราเองที่แม้ว่าจะเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วแต่ครอบครัวยังคงเก็บคำว่าชีเอาไว้เพราะมันเป็นเหมือนร่องรอยเล็กๆที่บอกว่าบ้านนี้มีต้นทางมาจากแซ่ชีแต่ก็มีอีกหลายครอบครัวนะคะที่เลือกเปลี่ยนไปทั้งหมดเพราะการตั้งนามสกุลใหม่อาจทำให้เข้ากับสังคมไทยได้ง่ายขึ้นบางบ้านเลือกใช้คำที่มีความหมายดีเช่นคำที่เกี่ยวกับความเจริญความมั่งคั่งความสำเร็จหรือคุณธรรมแล้วนำมาสร้างเป็นนามสกุลใหม่จนบางครั้งเมื่อมองจากภายนอกเราแทบไม่รู้เลยว่านามสกุลนั้นเคยมีรากมาจากแซ่จีนอะไรมาก่อนและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยถึงมีนามสกุลที่หลากหลายมากๆแต่เบื้องหลังของทุกนามสกุลมักมีเรื่องราวของครอบครัวซ่อนเอาไว้อยู่แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือทำไมเมื่อคนจีนเปลี่ยนนามสกุลในประเทศไทยแล้วหลายบ้านถึงเลือกสร้างนามสกุลที่ยาวกว่าปกติทำไมเราเห็นนามสกุลอย่างเจียรวนนท์ล่ำซำโชควัฒนาและอีกหลายๆตระกูลที่หลายๆคนก็อาจจะรู้จักทำไมไม่ใช้สั้นๆเหมือนแซ่เดิมคำตอบบางทีไม่ได้อยู่แค่เรื่องภาษาถิ่นแต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีคิดในการสร้างตัวตนใหม่ของคนจีนในประเทศไทยค่ะหลังจากประเทศไทยเริ่มมีระบบนามสกุลสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยเชื้อสายจีนก็คือพวกเขาต้องตอบคำถามสำคัญว่าเราจะเก็บความเป็นจีนของเราไว้แค่ไหนกันและเราจะสร้างตัวตนใหม่ในสังคมไทยอย่างไร
เพราะแทร่จีนเดิมนั้นสั้นมากๆบางแทร่มีเพียงหนึ่งพยางค์เท่านั้นเช่นลิ้นหรือลิ้มเฉินหรือตั้งหลี่หรือหลีขวางหรืออึ่งแต่เมื่อนำมาใช้เป็นนามสกุลไทยแล้วหลายครอบครัวกลับมีชื่อที่ยาวขึ้นหลายพยางค์แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะหรอเหตุผลหนึ่งก็คือระบบนามสกุลของไทยแตกต่างจากระบบแทร่ของจีนในประเทศจีนคนจำนวนมากสามารถใช้แทร่เดียวกันได้ทั้งที่ไม่ใช่ญาติกันหรือรู้จักกันแต่ในประเทศไทยนามสกุลของแต่ละครอบครัวต้องมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแค่ใช้คำว่าลิ้มหรือตั้งอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะเป็นนามสกุลแบบไทยหลายครอบครัวจึงสร้างนามสกุลใหม่ขึ้นมาวิธีหนึ่งที่พบมากคือการนำเสียงของแทร่เดิมมาเก็บเอาไว้แล้วเติมคำที่มีความหมายดีๆเข้าไปเช่นคำที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความสำเร็จหรือคุณธรรมเพื่อให้นามสกุลนั้นไม่ได้บอกแค่ว่าเรามาจากไหนแต่ยังสะท้อนความหวังของครอบครัวด้วยเพราะอย่าลืมว่าสำหรับผู้อพยพจีนในอดีตการสร้างชีวิตในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่ายหลายคนเริ่มต้นจากศูนย์บางคนเป็นแรงงานบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเล็กๆแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการส่งต่อให้ลูกหลานไม่ใช่แค่ทรัพย์สินแต่คือชื่อของครอบครัวและความหมายที่อยู่เบื้องหลังชื่อนั้นเพราะฉะนั้นนามสกุลยาวๆที่เราเห็นในปัจจุบันบางครั้งไม่ได้เกิดจากการอยากทำให้ดูยิ่งใหญ่หรือใหญ่โตแต่มันเป็นเหมือนการประกาศว่าครอบครัวนี้เริ่มต้นใหม่แล้วนะในประเทศไทยแต่การสร้างนามสกุลใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะคะบางบ้านเลือกเก็บแทร่เดิมเอาไว้อย่างชัดเจนบางบ้านซ่อนแทร่เอาไว้ในเสียงบางบ้านแปลความหมายของแทร่และบางบ้านเลือกสร้างชื่อใหม่ทั้งหมดเลยบางครอบครัวอาจนำความหมายนั้นมาปรับเป็นคำไทยที่มีความหมายใกล้เคียงหรือเลือกคำมงคลที่ให้ความรู้สึกดีทำให้นามสกุลเกิดขึ้นใหม่ฟังดูเป็นไทยมากขึ้นแต่ยังมีรากจากวัฒนธรรมจีนอยู่นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรามองนามสกุลของคนไทยเชื้อสายจีนเราอาจเห็นความหลากหลายมากมายเลยทีเดียวในตอนต่อไปเราจะลองมาถอดรหัสกันค่ะว่านามสกุลไทยเชื้อสายจีนแต่ละแบบเก็บร่องรอยของแทร่เดิมไว้ยังไงบางบ้านยังเก็บเสียงจีนเอาไว้บางบ้านแปลความหมายออกมาแล้วและบางบ้านเปลี่ยนใหม่หมดเลยจนเราแทบเดาไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วต้นตระกูลเคยมาจากแทร่อะไรหลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมนามสกุลของคนไทยเชื้อสายจีนถึงมีหลายรูปแบบคำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่านามสกุลหนึ่งเคยมาจากแทร่อะไรเพราะบางบ้านยังเห็นร่องรอยชัดเจนแต่บางบ้านแทบไม่มีใครรู้ว่าต้นตระกูลนี้มาจากแทร่อะไรวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดคือดูจากเสียงเพราะคนจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่มาจากกลุ่มคนจีนทางใต้เช่นแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนฮักกาหรือกวางตุ้งไม่ได้ใช้ภาษาจีนกลางแบบที่เราได้ยินกันในปัจจุบันเพราะฉะนั้นแทร่เดียวกันเมื่อออกเสียงต่างภาษาถิ่นก็อาจกลายเป็นคนละคำไปเลยตัวอย่างแรกคือแทร่หลินภาษาจีนกลางอ่านว่าหลินแต่ในกลุ่มคนจีนแต้จิ๋วและฮอกเกี้ยนมักออกเสียงว่าลิ้มส่วนในสิงคโปร์และมาเลเซียเรามักเห็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าลิมเพราะฉะนั้นคำว่าหลินลิมหรือลิมอาจมีรากเดียวกันเพียงแต่เดินทางผ่านคนละภาษาถิ่นเท่านั้นเองอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือแซ่เฉินภาษาจีนกลางอ่านว่าเฉินแต่คนจีนแต้จิ๋วออกเสียงใกล้กับคำว่าตั้งคนฮอกเกี้ยนมักออกเสียงว่าตันคนกวางตุ้งใช้คำว่าชานเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นชื่ออย่างตั้งตันหรือชานในหลายประเทศ
ทั้งหมดอาจมีต้นทางเดียวกันจากตัวอักษรจีนตัวเดียวกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราดูนามสกุลของคนจีนในประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียหรือฮ่องกงบางครั้งเราจะรู้สึกว่าทำไมคนแท้เดียวกันแต่ออกเสียงกลับไม่เหมือนกันเลยคำตอบคือเพราะแต่ละพื้นที่เก็บเสียงของตัวเองเอาไว้อีกวิธีหนึ่งในการดูที่มาของนามสกุลก็คือการดูจากความหมายเพราะบางครอบครัวไม่ได้เก็บเสียงเดิมเอาไว้แต่เลือกนำความหมายของแท้มาปรับเป็นคำใหม่หรือเลือกคำที่มีความหมายเป็นมงคลทำให้นามสกุลดูเป็นไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองนามสกุลคนไทยเชื้อสายจีนเราไม่ควรมองแค่ตัวหนังสือแต่ต้องมองเหมือนกำลังอ่านประวัติศาสตร์อยู่เพราะบางครั้งในหนึ่งนามสกุลอาจมีทั้งภาษาการเดินทางการปรับตัวและความพยายามของคนรุ่นก่อนซ่อนอยู่เอาไว้ในเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือบางตระกูลในประเทศไทยแม้จะเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วแต่ยังตั้งใจเก็บร่องรอยของแท้เดิมเอาไว้เหมือนเป็นข้อความเล็กๆที่ส่งต่อให้ลูกหลานว่าอย่าลืมว่าเรามาจากไหนสำหรับครอบครัวของเราตอนเด็กเราเคยคิดว่าคำว่าชีทำให้เราโดนล้อแต่พอเราโตขึ้นเรากลับมองเห็นอีกมุมนึงว่าคำนี้ไม่ได้เป็นแค่คำที่เพื่อนเอาไปล้อนะแต่มันคือร่องรอยของครอบครัวของเราและเป็นคำที่เชื่อมเราเข้ากับคนรุ่นก่อนๆที่เราไม่เคยได้พบเจอมาก่อนเลยสำหรับคนรุ่นเราการเปลี่ยนนามสกุลอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแค่เปลี่ยนคำเปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนชื่อที่ใช้เรียกแต่สำหรับคนจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยในอดีตการเปลี่ยนนามสกุลบางครั้งไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนชื่อแต่มันเกี่ยวข้องกับคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่าเราจะรักษาความเป็นจีนไว้มากแค่ไหนและเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยยังไงโดยเฉพาะในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเมื่อรัฐบาลในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามมีแนวคิดเรื่องการสร้างความเป็นไทยและความเป็นชาติให้เข้มแข็งมากขึ้นมีนโยบายหลายอย่างที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีอัตลักษณ์แบบไทยรวมถึงการส่งเสริมให้คนไทยเชื้อสายจีนกลมกลืนเข้ากับสังคมไทยให้มากขึ้นสำหรับคนจีนรุ่นที่อพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยในช่วงเวลานั้นหลายครอบครัวต้องคำนึงถึงอนาคตของลูกหลานเพราะลูกไม่ได้เติบโตในเมืองจีนแล้วแต่เกิดที่ประเทศไทยเรียนหนังสือในระบบไทยและใช้ภาษาไทยต้องสร้างชีวิตในสังคมไทยเพราะฉะนั้นสำหรับบางครอบครัวการเปลี่ยนนามสกุลให้ฟังดูเป็นไทยมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าเขาเกลียดรากเหง้าของตัวเองนะคะแต่อาจเป็นการตัดสินใจเพื่อให้ลูกหลานใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นได้เข้าเรียนได้ทำงานและได้รับการยอมรับในสังคมมากขึ้นลองคิดดูนะคะถ้าคุณเป็นพ่อแม่คนหนึ่งในยุคนั้นคุณอาจไม่ได้กำลังเลือกว่าจะใช้ชื่ออะไรแต่คุณกำลังคิดว่าชื่อแบบไหนจะช่วยให้ลูกของเราเดินไปข้างหน้าได้และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยเชื้อสายจีนหลายบ้านในปัจจุบันอาจมีนามสกุลที่ฟังดูเป็นไทยมากๆแล้วก็พูดภาษาจีนไม่ได้หรือแทบไม่มีใครในบ้านรู้แล้วว่าแท้เดิมแท้จีนเนี่ยคือแท้อะไรแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีรากเหง้าเพียงแต่บรรพบุรุษของพวกเขาเลือกเส้นทางหนึ่งเพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปมีโอกาสในสังคมใหม่แต่ถ้ามองย้อนกลับไปเรื่องนี้อาจไม่ได้มีแค่ด้านของการสูญเสียเพราะการปรับตัวครั้งนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากสามารถสร้างตัวส่งลูกสร้างธุรกิจและกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในวันนี้หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าคนจีนในประเทศไทยเปลี่ยนจากแท้มาเป็นนามสกุลไทยได้ยังไงคราวนี้ลองมาดูกันว่าถ้าเรานำเรื่องนี้มาดูจากนามสกุลจริงแล้วก็เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างไรสิ่งที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนจากแท้จีนมาเป็นนามสกุลไทยนั้นไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะคะบางบ้านเลือกเก็บเสียงเดิมของแท้เอาไว้บางบ้านสร้างนามสกุลใหม่ขึ้นมา
และบางบ้านเปลี่ยนไปจนคนรุ่นหลังแทบไม่รู้เลยว่ารากเดิมมาจากไหนตัวอย่างแรกเจียรวนนท์ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดก็คือนามสกุลเจียรวนนท์ตระกูลนี้มีรากมาจากชาวจีนแต้จิ๋วแท้เดิมในภาษาจีนกลางอ่านออกเสียงว่าเสี่ยแต่ในสำเนียงจีนใต้เช่นแต้จิ๋วเสียงจะใกล้กับคำว่าเจียมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นร่องรอยของแท้เดิมอยู่ในคำว่าเจียที่ปรากฏในนามสกุลไทยจากแท้จีนหนึ่งคำเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยก็ถูกปรับให้กลายเป็นนามสกุลที่เข้ากับระบบภาษาไทยสิ่งที่น่าสนใจคือนี่ไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนชื่อแต่เป็นการสร้างตัวตนของครอบครัวในสังคมใหม่เพราะจากแท้ที่ใช้กันในชุมชนจีนกลายมาเป็นนามสกุลที่ใช้ในระบบกฎหมายไทยและส่งต่อไปยังลูกหลานหลายรุ่นตัวอย่างที่สองล่ำซำอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะเพราะนามสกุลล่ำซำเป็นกรณีที่แตกต่างออกไปค่ะหลายคนอาจคิดว่านามสกุลนี้ก็คือแท้เดิมแต่จริงๆแล้วตระกูลนี้มีรากจากแท้ภาษาจีนกลางอ่านออกเสียงว่าอูและในกลุ่มภาษาจีนฮักกาเสียงจะใกล้กับคำว่าอึ้งนี่แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะนำเสียงแท้เดิมมาใช้ตรงๆบางครอบครัวเลือกสร้างนามสกุลใหม่ไปเลยอาจเป็นเพราะต้องการชื่อที่เหมาะกับสังคมไทยหรือเป็นชื่อที่มีความหมายดีสำหรับอนาคตของลูกหลานถ้าลองเปรียบเทียบสองตัวอย่างนี้เราจะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะเจียรวนนท์เป็นตัวอย่างของการเก็บร่องรอยเสียงจากแท้เดิมส่วนล่ำซำเป็นตัวอย่างของการที่นามสกุลใหม่อาจไม่ได้ทำให้เราเห็นแท้เดิมได้ทันทีแต่นี่คือเสน่ห์ของการศึกษานามสกุลเพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าอาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นทั้งหมดเบื้องหลังหนึ่งนามสกุลอาจมีทั้งการเดินทางจากเมืองจีนการปรับตัวในประเทศไทยความหวังของพ่อแม่และความพยายามที่จะสร้างอนาคตให้ลูกหลานแต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตระกูลใหญ่เท่านั้นนะคะครอบครัวธรรมดาทั่วไปอีกจำนวนมากที่ผ่านกระบวนการเช่นเดียวกันก็มีมากมายในประเทศไทยเพียงแต่นามสกุลของพวกเขาไม่ได้อยู่บนหน้าหนังสือธุรกิจแต่อยู่ในเอกสารครอบครัวอยู่ในเรื่องเล่าของปู่ย่าตายายและอยู่ในความทรงจำของคนในบ้านอย่างเรื่องของเราเองเพราะสุดท้ายแล้วนามสกุลไม่ได้เป็นแค่ชื่อที่เราใช้เซ็นเอกสารแต่มันอาจเป็นเหมือนหนังสือประวัติศาสตร์เล่มเล็กๆที่เล่าเรื่องของคนรุ่นก่อนให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเรามาจากไหนตลอดทั้ง EP นี้เราได้เห็นแล้วว่านามสกุลหนึ่งคำอาจมีเรื่องราวมากกว่าที่เราคิดบางนามสกุลเกิดจากการเก็บเสียงของแท้เดิมไว้บางนามสกุลเกิดจากการเลือกคำที่มีความหมายดีและบางนามสกุลอาจเปลี่ยนไปจนแทบไม่มีใครรู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำตอบว่านามสกุลนี้มาจากแท้อะไรแต่อาจเป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นว่าทำไมคนรุ่นก่อนถึงเลือกเปลี่ยนมันเพราะสำหรับคนรุ่นก่อนนามสกุลไม่ใช่แค่ชื่อที่อยู่บนเอกสารแต่มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าครอบครัวจะเดินไปทางไหนจะเก็บอะไรไว้และจะปรับอะไรให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไปวิถีชีวิตอาจเปลี่ยนได้แต่เรื่องราวของคนที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ยังคงอยู่เสมอถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ลองกลับไปถามคนในครอบครัวดูว่านามสกุลของเรามีที่มายังไงเคยมีแท้เดิมไหมหรือมีเรื่องราวอะไรที่ถูกส่งต่อมาจากคนรุ่นก่อนบ้างเพราะบางครั้งประวัติศาสตร์ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มใหญ่แต่อยู่ในชื่อของเราที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เราพาไปค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถานที่ผู้คนและวัฒนธรรมต่างๆฝากกดติดตาม Beyond Map เหนือขอบแผนที่ไว้ด้วยนะคะเพราะทุกชื่อทุกเรื่องราวและทุกเส้นทางล้วนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ